สวัสดีค่ะวันนี้หมอจะเล่าให้ฟังนะคะว่ามี9ข้อปฏิบัติอย่างไรเพื่อป้องกันที่จะเกิดนิ่วค่ะรวมทั้งท่านใดที่เป็นนิ่วแล้วนะคะ9ข้อปฏิบัตินี้ค่ะป้องกันการเกิดนิ่วครั้งต่อไปได้นะคะข้อแรกก็คือการดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะควรจะดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ8แก้วเพื่อที่จะให้มีปัสสาวะออกอย่างน้อย2ลิตรต่อวันค่ะดังนั้นท่านใดนะคะที่อาจจะทำงานกลางแจ้งหรือว่าทำงานที่มีลักษณะที่เหงื่อต้องออกปริมาณมากๆค่ะท่านอาจจะจำเป็นจะต้องดื่มน้ำให้ได้มากกว่า8แก้วต่อวันอีกนะคะอันนี้ก็เพื่อจะลดความอิ่มตัวของสารต่างๆที่เขาจะมาก่อฟอร์มตัวกันเป็นก้อนนิ่วแล้วก็มีการตกผลึกของนิ่วทางเดินปัสสาวะค่ะนิ่วจะมีหลายอย่างนะคะจะมีนิ่วที่มีแคลเซียมเป็นส่วนประกอบแล้วก็จะมีนิ่วที่ไม่มีแคลเซียมเป็นส่วนประกอบค่ะคนเป็นมากที่สุดค่ะก็คือนิ่วที่เขาจะเรียกว่าเป็นแคลเซียมออกซาเลตนะคะก็จะเป็นผลึกของแคลเซียมมารวมกับผลึกของออกซาเลตดังนั้นข้อแนะนำต่อไปก็คือแนะนำให้ทานอาหารที่มีออกซาเลตสูงๆเนี่ยค่ะน้อยลงนะคะอาหารที่มีออกซาเลตสูงๆที่หมอแนะนำให้ทานน้อยลงก็อย่างเช่นผักโขมช็อกโกแลตงาดำนะคะแล้วก็ชาค่ะบางท่านถามหมอว่างาดำกับชาทานได้ไหมนะคะโดยทั่วไปก็ทานนิดทานหน่อยไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าถ้าเกิดทานปริมาณมากพอสมควรร่วมกับว่าท่านไปดื่มน้ำน้อยอันนี้ก็อาจจะเกิดเรื่องได้นะคะนอกจากนี้ยังมีอาหารอื่นๆนะคะที่มีออกซาเลตสูงค่ะเช่นใบยอใบชะพลูนะคะมะเขือพวงแล้วก็ยอดกระถินถ้าเกิดว่าท่านใดเป็นนิ่วหรือต้องการที่จะหลีกเลี่ยงนิ่วค่ะก็เลือกไปใช้เป็นอาหารในกลุ่มที่มีออกซาเลตต่ำได้นะคะอย่างเช่นผักก็อย่างเช่นพวกผักคะน้านะคะผักกวางตุ้งขี้เหล็กตำลึงบัวบกแล้วก็ถั่วพลูค่ะการทานอาหารที่มีสารยับยั้งการก่อนิ่วนอกจากนี้ก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะอย่างเช่นมะนาวเนี่ยจะมีการพูดถึงค่อนข้างจะเยอะนะคะว่าให้ดื่มน้ำมะนาวค่ะเป็นการดื่มน้ำมะนาวหรือว่าน้ำมะนาวเข้มข้นก็ได้นะคะการดื่มน้ำมะนาวหรือน้ำมะนาวเข้มข้นค่ะจะเป็นแหล่งที่มีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็จะมีซิเตรตที่ดีมากๆนะคะสารซิเตรตเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่ามีน้อยไปจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดนิ่วได้ดังนั้นการดื่มน้ำมะนาวจะช่วยยับยั้งการเกิดนิ่วแล้วก็เรียกว่าลดอาการบาดเจ็บของเซลล์บุท่อไตได้ค่ะอาหารอย่างอื่นที่มีสารยับยั้งการก่อนิ่วได้ก็อย่างเช่นส้มมะละกอสุกมะเขือเทศกล้วยข้อหนึ่งที่มีการเข้าใจผิดกันนะคะพอหมอบอกว่านิ่วที่เกิดค่ะเป็นแคลเซียมกับออกซาเลตนะคะที่หมอแนะนำก็คือการทานอาหารที่มีออกซาเลตต่ำแต่ว่าแคลเซียมนะคะสำหรับแคลเซียมบางคนก็เลยเข้าใจว่าลดแคลเซียมด้วยที่จริงไม่ใช่นะคะแคลเซียมเราจะต้องทานให้พอนะคะแล้วก็ทานเนี่ยก็ทานเป็นพร้อมอาหารนะคะไม่แนะนำให้ทานเป็นมื้อก่อนนอนค่ะส่วนถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะพอดูถึงตรงนี้แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะไปซื้อแคลเซียมมาทานค่ะการที่จะทานแคลเซียมอันนี้ควรจะอยู่ในคำแนะนำของคุณหมอนะคะข้อมูลพบว่าถ้าเกิดว่าทานแคลเซียมให้เพียงพอแต่ว่าทานเป็นพร้อมมื้ออาหารแล้วก็เป็นทานแคลเซียมจากอาหารโดยตรงค่ะช่วยลดปัจจัยเสี่ยงในการที่เกิดเป็นนิ่วได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปทานเป็นยาค่ะบางทีอาจจะมีปัญหาได้นะคะดังนั้นในประเด็นของแคลเซียมค่ะหมอหมายถึงการทานอาหารที่มีแคลเซียมเท่านั้นนะคะไม่ได้หมายถึงการที่ไปซื้อแคลเซียมเม็ดอาจจะจำเป็นในรายที่บางทีการดูดซึมแคลเซียมในลำไส้ไม่เพียงพอค่ะคุณหมอก็อาจจะมีการเช็คเลือดก่อนแล้วก็แนะนำให้ทานเพิ่มเติมได้นะคะการลดการทานเนื้อสัตว์ลดการทานไขมันจากสัตว์นะคะอาหารที่มีรสหวานแล้วก็รสเค็มมากค่ะแล้วก็รวมทั้งอาหารที่มีกรดยูริกสูงนะคะนิ่วจะมีอยู่ด้วยกันหลากหลายแบบค่ะนอกจากนิ่วที่เป็นนิ่วแคลเซียมออกซาเลตจะมีนิ่วอีกอย่างหนึ่งก็คือนิ่วจากกรดยูริกสูงนะคะท่านใดที่เป็นนิ่วจากกรดยูริกสูงค่ะก็แนะนำว่าอาจจะต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่มีสารที่เรียกว่าพิวรีนสูงนะคะอย่างเช่นเลี่ยงหนังสัตว์ปีกนะคะตับไตก็คือในกลุ่มที่เป็นเครื่องในนะคะปลาซาดีนค่ะโดยทั่วไปเนี่ยเวลาหมอพูดถึงเรื่องว่าคนไข้ไตใช่ไหมคะจำเป็นจะต้องทานอาหารที่มีโปรตีนจากเนื้อสัตว์แต่ว่าท่านใดนะคะที่
ค่าไตไม่ได้สูงมากแล้วก็ชอบที่จะทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์มากๆนะคะถ้าเกิดมากเกินไปอย่างเช่นว่าถ้าเกิดมากเกินสัก150 กรัมต่อวันอันนี้ก็อาจจะเกิดปัญหาได้แล้วนะคะโดยทั่วไปแม้ว่าท่านจะไตปกติเลยนะคะเป็นคนที่ไม่มีโรคไตเลยคำแนะนำของการทานโปรตีนต่อ1วันเนี่ยก็แค่1 กรัมต่อน้ำหนักที่ควรจะเป็น1 กิโลกรัมต่อวันนะคะดังนั้นน้ำหนักเนี่ยก็ไม่ควรจะต้องถึง150 กิโลอยู่แล้วดังนั้นการทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์เนี่ยมากเกินไปอันนี้จะส่งผลเสียแล้วอาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงอันหนึ่งที่ทำให้เกิดนิ่วได้ค่ะการทานอาหารเค็มนะคะการทานอาหารเค็มมากๆเนี่ยต้องระวังนะคะนอกจากว่าเวลาเราจะรู้ว่าคนไข้โรคไตไม่ให้ทานอาหารเค็มเพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องความดันขึ้นได้นะคะสำหรับเรื่องนิ่วนะคะการทานอาหารเค็มเนี่ยจะทำให้เพิ่มปริมาณที่แคลเซียมจะโดนดึงออกมาในปัสสาวะมากขึ้นพอมีแคลเซียมในปัสสาวะมากขึ้นค่ะจะทำให้เกิดนิ่วได้ง่ายขึ้นนะคะหลายท่านอาจจะเริ่มงงแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้ให้ทานแคลเซียมอันนี้ทำไมมีแคลเซียมในปัสสาวะเยอะนะคะโดยทั่วไปค่ะการที่ทานออกซาเลตนะคะเราก็จะต้องทานออกซาเลตในปริมาณที่ไม่มากนะคะแต่ว่าต้องทานแคลเซียมไม่พอเพราะว่าแคลเซียมค่ะจะไปจับกับออกซาเลตขั้นตอนการที่แคลเซียมจะไปจับกับออกซาเลตเนี่ยอันนี้จะอยู่ที่ทางเดินอาหารนะคะอยู่ในทางเดินอาหารของเราแคลเซียมเขาจะไปจับกับออกซาเลตก่อนที่ออกซาเลตจะเดินทางต่อมาที่ในปัสสาวะของเรานะคะถ้าเกิดว่ามีแคลเซียมหรือว่ามีออกซาเลตอยู่ในปัสสาวะมากอันนี้ก็จะไปจับตัวกันแล้วก็ตกตะกอนเป็นนิ่วดังนั้นเราจะต้องพยายามทานแคลเซียมให้พอเพื่อให้แคลเซียมไปจับกับออกซาเลตตั้งแต่ต้นทางเลยนะคะแต่สำหรับท่านใดที่ทานเค็มค่ะจะทำให้ตัวโซเดียมค่ะกับตัวแคลเซียมค่ะเขาจะมาทางเดียวกันเลยนะคะแล้วก็ทานเค็มมากตัวโซเดียมนั่นเองจะดึงแคลเซียมเข้ามาในปัสสาวะมากขึ้นก็จะเสี่ยงกับการที่เป็นนิ่วไตมากขึ้นค่ะทานวิตามินซีเป็นประจำทานได้หรือเปล่าค่ะคำแนะนำก็คือการทานวิตามินซีนะคะไม่ควรจะทานมากเกิน500 มิลลิกรัมต่อวันค่ะท่านใดทานมากกว่านี้เสี่ยงที่จะเป็นนิ่วนะคะเพราะว่าวิตามินซีจะดึงสารออกซาเลตเข้ามาในปัสสาวะต้องคลายเครียดด้วยนะคะคลายเครียดทำโยคะค่ะทำสมาธินะคะไม่สูบบุหรี่แล้วก็ควรจะคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมด้วยนะคะส่วนใหญ่เราก็จะดูจากค่า BMI ค่ะการลดความเครียดนะคะจะช่วยลดการบาดเจ็บที่เซลล์บุท่อไตได้ค่ะข้อสุดท้ายที่หมออยากจะแนะนำนะคะก็คือท่านใดที่เป็นนิ่วทางเดินปัสสาวะนะคะท่านอาจจะมีโรคประจำตัวอื่นร่วมด้วยนะคะดังนั้นการปฏิบัติตัวหรือว่าการทานอาหารค่ะอันนี้หมอแนะนำว่าจำเป็นจะต้องหาคุณหมอเป็นรายบุคคลนะคะอันนี้เป็นเพียงแต่คำแนะนำกว้างๆรวมๆส่วนใหญ่ก็มักจะหมายถึงคนไข้ที่เป็นนิ่วในทางเดินปัสสาวะเท่านั้นที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวอื่นนะคะหมอก็สมมุติว่าอย่างเช่นว่าท่านเป็นนิ่วในไตด้วยนะคะแล้วก็ท่านเป็นไตระยะหลังๆที่อาจจะมีปัสสาวะน้อยลงแล้วนะคะหรือว่าท่านอาจจะเป็นโรคหัวใจร่วมด้วยอย่างนี้ค่ะการที่ท่านไปฝืนดื่มน้ำมากๆก็อาจจะมีปัญหาได้นะคะหรือท่านใดถ้าเกิดว่ามีนิ่วในทางเดินปัสสาวะด้วยแล้วก็มีปัญหาเรื่องไตซึ่งค่าไตอาจจะเริ่มแย่มากพอสมควรแล้วจนทำให้มีเกลือแร่โพแทสเซียมเริ่มสูงค่ะการทานอาหารในวิดีโอนี้ค่ะบางทีอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมกับท่านได้นะคะอันนี้หมอแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอเป็นรายบุคคลจะดีที่สุดนะคะวันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าช่องนี้มีประโยชน์ค่ะสามารถไปติดตามเพิ่มเติมได้ใน Facebook แล้วก็ทางเว็บไซต์เพิ่มเติมซึ่งหมอได้เขียนลิงก์ไว้ทางด้านล่างนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ